เครื่องอัดเม็ดรุ่น 2 แบบติดหน้ารถไถและเครื่องยนต์เบนซินหรือมอเตอร์ไฟฟ้าสาธิตการอัดอาหารทั่วไปนะครับวัตถุดิบก็มีง่ายครับผมรำอ่อนนะครับผมตัวนี้เป็นรำอ่อนชนิดแป้งแบบผงเลยนะครับตัวนี้ขาดไม่ได้นะครับแล้วก็จะเป็นกากปาล์มนะครับผมบดละเอียดและมีปลาป่นนะครับผมต่อมานะครับกากถั่วเหลืองนะครับเราใช้แบบบดละเอียดนะครับผมแล้วก็มีนะครับข้าวโพดหรือว่าจะเป็นเม็ดข้าวโพดหรือว่าข้าวเปลือกนะครับทั้งเม็ดนะครับใครมีหญ้าเนเปียนะครับเน้นต้นอ่อนแล้วก็สับละเอียดนะครับนำมาใส่ได้เหมือนกันนะครับแต่ขอให้เน้นส่วนยอดกับใบมันนะครับจะดีที่สุดจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมวัตถุดิบของเรานะครับมีแต่แห้งนะครับแต่ว่าต้องใช้ความชื้นก็คือผสมน้ำลงไปนะครับให้ความชื้นในวัตถุดิบนะครับ 10-15% เท่านั้นนะครับผมก่อนที่เราจะตักส่วนผสมของเราลงไปก่อนนะครับเราใส่ตัวลำอ่อนสักถ้วยหนึ่งก่อนนะครับเพื่อปรับตัวลูกกลิ้งนะครับมันจะมีน็อตซ้ายขวาเราปรับให้ลูกกลิ้งมันชิดกับตัวหน้าแว่นนะครับผมแล้วก็ดูการไหลของเม็ดนะครับว่าปกติไหมพอเราปรับได้คงที่นะครับผมเราก็เอาวัตถุดิบนะครับที่เราผสมเรียบร้อยนะครับก็ตักลงเลยนะครับผมตักสักถ้วยหนึ่งก่อนนะครับดูการไหลของเม็ดก่อนนะครับว่าถ้ามันออกปกตินะครับผมแล้วก็เทใส่เต็มได้นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เราผสมวัตถุดิบลงไปแล้วก็อัดออกมานะครับผมเครื่องสามารถปรับความยาวความสั้นได้นะครับส่วนตัวนี้เราปรับให้สั้นนะครับคือเป็นอาหารของหมูนะครับผมตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่มีหญ้าเนเปียนะครับเน้นต้นอ่อนนะครับสับละเอียดเน้นส่วนยอดกับใบมันจะดีที่สุดเลยนะครับผมหลังจากอัดเสร็จนะครับเราเตรียมตัวลำอ่อนนะครับลำอ่อนที่เป็นชนิดแบบผงแป้งนะครับเปล่าๆใส่สักถ้วยหนึ่งนะครับอัดเพื่อดันล้างรูออกนะครับผมลำอ่อนตัวนี้นะครับมันจะอัดเข้าไปในรูนะครับเพื่อดันเศษวัสดุนะครับที่เราอัดก่อนหน้านี้นะครับอัดดันล้างรูออกนะครับผมเห็นไหมครับตัวอย่างเม็ดนะครับอันนี้คือลำอ่อนเปล่าๆนะครับเครื่องอัดเม็ดเรามีหลายรุ่นนะครับผมสนใจติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์นะครับผม